งานบัสแอนทักนะครับที่ไบเทคบางนาอันนี้บรรยากาศข้างนอกนะก็จะมีรถสวยๆเข้ามาโชว์แต่ปีนี้เขาไม่ให้เปิดเครื่องเสียงนะครับก็ดูได้เฉพาะไฟปีนี้บรรยากาศเจอพี่วุฒิดัมซิ่งดินด่วนนะครับกำลังถ่ายคลิปอยู่นะฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับวิศวกรใจมันรัก10 ล้อนะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวจะอัดคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่ง